นักโบราณคดีค้นพบหลักฐานที่ปฏิวัติความเข้าใจเกี่ยวกับบรรพบุรุษมนุษย์นั่นคือเปลือกไข่นกกระจอกเทศที่ถูกสลักลายเรขาคณิตอย่างประณีตและเม็ดลูกปัดขนาดจิ๋วที่เดินทางข้ามทวีปไประยะทางหลายร้อยกิโลเมตรสิ่งประดิษฐ์จากธรรมชาติเหล่านี้อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญของเครือข่ายสังคมระยะไกลในมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์คลิปนี้จะพาทุกคนไปแกะรอยปริศนาที่ถูกฝังไว้ใต้ผืนทรายนานกว่า 60,000 ปีเพื่อไขความลับของสังคมมนุษย์วิวัฒนาการที่ทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่รอดมาได้จนถึงทุกวันนี้แคดเมียมคือโลหะหนักที่พบที่ทั่วไปในสิ่งแวดล้อมและอาหารงานวิจัยระบุว่าการสะสมของแคดเมียมอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อระบบหัวใจหลอดเลือดไตและกระดูกการหลีกเลี่ยงสารปนเปื้อนเหล่านี้จึงเป็นเรื่องสำคัญผลิตภัณฑ์ Clarity Omega 3 Norway Daily ผ่านการตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์และปราศจากโลหะหนักปนเปื้อนศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-ancient หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ไร้ซึ่งกระดาษหรือแผ่นศิลาจารึกมนุษย์ยุคแรกเริ่มได้มองหาวัสดุตามธรรมชาติรอบตัวเพื่อบันทึกตัวตนและความคิดสร้างสรรค์และวัสดุที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือเปลือกไข่นกกระจอกเทศซึ่งมีความหนาทนทานแข็งแรงและเก็บรักษาไว้ได้นานนับหมื่นปีณแหล่งโบราณคดีดับครูฟในจังหวัดเวสเทิร์นเคฟประเทศแอฟริกาใต้ที่นี่นักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยุคหินกลางสิ่งที่ทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นจุดสนใจคือการพบเศษเปลือกไข่นกกระจอกเทศโบราณที่ถูกสลักลายลึกเป็นลวดลายเรขาคณิตจำนวน 270-400 ชิ้นส่วนเหล่านี้มีอายุเก่าแก่ย้อนไปถึง 60,000 ปีซึ่งสอดคล้องกับอารยธรรมโบราณยุคฮาวิสันพอร์ตเศษเปลือกไข่มีขนาดสูงสุดราว 20-30 มิลลิเมตรและเมื่อนักวิจัยนำเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหล่านี้มาต่อประกอบเข้าด้วยกันใหม่พบว่าเป็นภาชนะเก็บน้ำของมนุษย์โบราณได้อย่างน้อย 25 ใบการสลักลายเหล่านี้มีการทำอย่างเป็นระบบมีระเบียบแบบแผนชัดเจนและสืบทอดต่อกันมานานหลายพันปีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดช่วยท้าทายภาพจำที่มักโยงประวัติศาสตร์เรขาคณิตเชิงระบบเข้ากับยุคกรีกโบราณคณะวิจัยนำโดยซินเวียเฟอร์ราร่าศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยโบโลญญาร่วมกับวาเลนติน่าเดเซมบรินีได้วิเคราะห์เศษเปลือกไข่นกกระจอกเทศจำนวน 112 ชิ้นตัวอย่างเหล่านี้มาจากแหล่งโบราณคดี 3 แห่งได้แก่ดับครูฟและคลิปดิฟในแอฟริกาใต้รวมไปถึงแหล่งโบราณคดีชื่ออพอลโล 11 ในประเทศนามิเบียจากการวิเคราะห์เชิงพิกัดและสถิติด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทีมวิจัยพบว่าคุณลักษณะด้านมุมฉากการจัดแนวเส้นและความสม่ำเสมอเชิงพื้นที่ร่วมกันปรากฏอยู่ในข้อมูลมากกว่า80%บนเปลือกไข่ปรากฏเส้นตรงที่ขนานกันอย่างแม่นยำการลากเส้นตัดกันที่ทำมุมใกล้เคียง90องศาในลวดลายบางส่วนรวมถึงลวดลายตารางลายฟันปลาและรูปทรงสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนลวดลายเหล่านี้ยังแสดงถึงทักษะการหมุนภาพการเลื่อนขนานและการฝังตัวซึ่งเป็นความสามารถในการสร้างสัญลักษณ์ซับซ้อนทับซ้อนกันเป็นลำดับขั้นบนพื้นผิวเดียวกันศาสตราจารย์เฟอร์ราร่าอธิบายว่าสิ่งนี้คือไวยากรณ์ภาพเรขาคณิตในระยะเริ่มแรกผู้สลักมีความสามารถในการมองเห็นภาพรวมในหัวและใช้ทักษะการวางแผนเชิงพื้นที่และการมองเห็นก่อนที่จะจรดเครื่องมือหินลงบนเปลือกไข่สิ่งนี้สะท้อนถึงการพัฒนาทางกระบวนการทางความคิดสติปัญญาคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหาและการคิดเชิงนามธรรมของมนุษย์โบราณที่เกิดขึ้นก่อนการอพยพออกจากแอฟริกาเปลือกไข่นกกระจอกเทศที่ผ่านการสลักลายทำหน้าที่เป็นกระติกน้ำพกพาในชีวิตประจำวันของกลุ่มพรานล่าสัตว์ไข่นกกระจอกเทศ1ใบมีความหนาประมาณ2มิลลิเมตรและมีความจุสุทธิประมาณ1ลิตรซึ่งเหมาะสำหรับการพกพาน้ำดื่มหลักฐานที่ยืนยันการใช้งานคือการพบรูเปิดที่จงใจเจาะไว้บริเวณส่วนยอดของเปลือกไข่ด้วยเทคนิคการเจาะหรือขูดฝนเทคนิคการเจาะช่องและทำฝาปิดนี้ช่วยให้มนุษย์โบราณสามารถกักเก็บน้ำและพกพาติดตัวไปในเส้นทางอพยพอันยาวไกลได้เคอร์ติสมาเรียนนักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยแอริโซนาสเตทกล่าวว่าความสามารถในการเก็บรักษาและพกพาน้ำคือจุดเปลี่ยนโลกมันอาจจะดูเล็กน้อยสำหรับคนในปัจจุบันแต่สำหรับคนในยุคนั้นด้วยสิ่งนี้ช่วยปลดล็อกพรมแดนธรรมชาติ
ทำให้มนุษย์อพยพผ่านพื้นที่ทุรกันดารและก้าวข้ามพื้นที่แห้งแล้งของทวีปแอฟริกาในอดีตไปตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ห่างไกลได้สำเร็จเปลือกไข่นกกระจอกยังถูกนำมาแปรรูปผ่านกระบวนการหักเศษเจาะรูและขัดฝนจนกลายเป็นลูกปัดทรงกลมขนาดเล็กเพื่อทำเป็นเครื่องประดับทีมนักโบราณคดีนำโดยไบรอัน สจ๊วตจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนและเจนีวิฟ เดวาจากมหาวิทยาลัยโตรอนโต สกาโบโรได้เข้าไปขุดค้นที่เพิงผาหินสูงเซฮงฮงและเมริคาเน่พื้นที่ดังกล่าวตั้งอยู่ในดินแดนเทือกเขาสูงชันของประเทศเลโซโธซึ่งที่นี่นักโบราณคดีได้ค้นพบลูกปัดเปลือกไข่นกกระจอกเทศที่ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานจำนวนมากซึ่งมีอายุย้อนไปได้ถึง 33,000 ปีประเทศเลโซโธเป็นดินแดนภูเขาสูงที่มีทุ่งหญ้าเป็นพืชพันธุ์หลักซึ่งไม่ใช่ถิ่นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของนกกระจอกเทศนักโบราณคดีไม่พบเศษเปลือกไข่ดิบที่ยังไม่ได้เจรไนหรือเม็ดลูกปัดที่ทำค้างไว้ในขั้นตอนกึ่งสำเร็จรูปในพื้นที่เทือกเขานี้ดังนั้นลูกปัดเหล่านี้จึงไม่ได้ถูกผลิตขึ้นที่นี่แต่นำเข้ามาจากพื้นที่อื่นที่ห่างไกลออกไปเพื่อพิสูจน์หาแหล่งที่มาของลูกปัดทีมนักวิจัยได้ใช้เทคนิคการตรวจวัดไอโซโทปสตอนเซียมบนเม็ดลูกปัดแคลไซต์โบราณเมื่อสัตว์หรือพืชเจริญเติบโตพวกมันจะดูดซึมธาตุสตอนเซียมจากดินและแหล่งน้ำเข้าไปสะสมในเนื้อเยื่อสภาพธรณีวิทยาที่แตกต่างกันจะมีอัตราส่วนไอโซโทปสตอนเซียมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเปรียบเสมือนลายพิมพ์นิ้วมือทางเคมีนักวิจัยได้สร้างแผนที่อ้างอิงไอโซโทปสตอนเซียมสำหรับคารูซูเปอร์กรุ๊ปและพื้นที่สูงเลโซโธโดยวัดค่าจากพืชดินและฟันของสัตว์ฟันแทะเมื่อนำผลมาเปรียบเทียบกับลูกปัดที่พบในถ้ำของเลโซโธพบว่า78%หรือ21จาก27เม็ดไม่ได้มาจากพื้นที่สูงเลโซโธสารเคมีแฝงในเปลือกไข่บ่งชี้ว่าลูกปัดมีต้นกำเนิดมาจากเขตแห้งแล้งในภูมิภาคคารูซึ่งตั้งอยู่บนกลุ่มหินคารูซูเปอร์กรุ๊ปตั้งอยู่ห่างออกไปตั้งแต่325กิโลเมตรไปจนถึงกว่า 1,000 กิโลเมตรการเดินทางของวัตถุขนาดเล็กข้ามระยะทางยาวไกลในยุคโบราณจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามนุษย์มีเครือข่ายแลกเปลี่ยนข้ามพรมแดนที่กว้างขวางและมั่นคงมานานหลายหมื่นปีแล้วดร.สจ๊วตอธิบายว่าลูกปัดและเครื่องประดับจากเปลือกไข่ทำหน้าที่เหมือนการปักหมุดยืนยันสถานะความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มคนการส่งมอบสิ่งของเหล่านี้ให้แก่กันเป็นการแสดงออกถึงมิตรภาพความไว้เนื้อเชื่อใจและการสร้างสายสัมพันธ์พฤติกรรมนี้สอดคล้องกับประเพณีของชาวจูโฮอันซีกลุ่มหนึ่งในหมู่ชาวซานแห่งทะเลทรายคาราฮาลีซึ่งมีระบบการแลกเปลี่ยนแบบต่างตอบแทนเรียกว่าวาโรหากฝ่ายหนึ่งมอบสร้อยคอเปลือกไข่ให้เป็นของขวัญอีกฝ่ายจะมีข้อผูกพันทางสังคมที่จะต้องมอบของขวัญตอบแทนในอนาคตการแลกเปลี่ยนที่จงใจเว้นระยะเวลานี้ไม่ได้เน้นเรื่องมูลค่าของสิ่งของแต่ว่าเป็นการสร้างสายใยแห่งพันธมิตรที่จะผูกพันผู้คนข้ามเขตแดนไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่นหนึ่งในสมมติฐานของนักโบราณคดีวิเคราะห์ว่าความสำคัญของเครือข่ายลูกปัดเปลือกไข่และระบบฮาวาโรจะเผยโฉมออกมาเมื่อเกิดภัยพิบัติธรรมชาติในช่วง 58,000 ถึง 24,000 ปีที่แล้วโลกเผชิญกับความผันผวนของภูมิอากาศเฉียบพลันและยุคน้ำแข็งที่ทำให้ภูมิอากาศและทรัพยากรในหลายภูมิภาคของแอฟริกาผันผวนอย่างมากแหล่งน้ำและสัตว์ป่าในเขตพื้นที่ราบแห้งแล้งตอนในลดน้อยลงจนแทบหายไปในยามวิกฤตเครือข่ายสายใยสังคมนี้จะทำหน้าที่เป็นระบบความปลอดภัยทางสังคมพันธมิตรที่เผชิญภัยแล้งสามารถอพยพสมาชิกข้ามเขตแดนหลายร้อยกิโลเมตรขึ้นสู่ยอดเขาสูงของเลโซโธเพื่อขอพักอาศัยและแบ่งปันอาหารจากกลุ่มที่เคยได้รับมอบลูกปัดเปลือกไข่สิทธิในการพึ่งพิงทรัพยากรข้ามเขตนิเวศวิทยานี้เป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยกระจายความเสี่ยงในการเอาชีวิตรอดท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ขณะที่ยังไม่มีหลักฐานว่ามนุษย์สายพันธุ์อื่นอย่างโฮโมอิเล็กตรัสและมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลมีวิธีการทางสังคมดังกล่าวแต่ว่าโฮโมเซเปียนส์ใช้ความสามารถในการสร้างสัญลักษณ์เพื่อเชื่อมสายสัมพันธ์และสร้างเครือข่ายความปลอดภัยทางสังคมซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการเดินทางเข้าสู่ดินแดนที่ไม่รู้จักการอพยพครั้งใหญ่ของโฮโมเซเปียนออกจากทวีปแอฟริกาเกิดขึ้นในหลายระลอกโดยระลอกที่สำคัญที่สุดซึ่งนำไปสู่การตั้งถิ่นฐานทั่วโลกคาดว่าเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 60,000 ถึง 70,000 ปีที่แล้ว
ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่มีหลักฐานเปลือกไข่สลักลายอายุราว 60,000 ปีและหลักฐานเครือข่ายแลกเปลี่ยนลูกปัดระยะไกลจากเลโซโธอายุอย่างน้อยราว 33,000 ปีท่ามกลางสมรภูมิสู้รบกันอย่างดุเดือดเพื่อแย่งชิงทรัพยากรและการต่อสู้ทางเศรษฐกิจภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกเรื่องราวของเปลือกไข่และลูกปัดโบราณนี้กลับยืนยันสิ่งที่มนุษย์แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นทั่วไปอย่างหนึ่งครับว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้มนุษย์อยู่รอดสืบเผ่าพันธุ์ดำรงอยู่บนโลกนี้ได้อาจไม่ใช่เพราะพละกำลังเครื่องมืออาวุธหรือนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบันแต่คือวิวัฒนาการทางความคิดความเห็นอกเห็นใจสายใยแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจการช่วยเหลือเกื้อกูลข้ามพรมแดนต่างหากที่ทำให้มนุษยชาติอยู่รอดได้จนถึงทุกวันนี้ครับ